ลมแรงนะครับเมื่อคืนนะครับต้นไม้ฉีกขาดนะครับ เป็นต้นคูนพายุมาเมื่อคืนนะครับตี 1 กว่าฝนตกหนักครับเช้านี้กรุงเทพนะครับชุ่มฉ่ำนะครับถนนหลายสายยังเปียกด้วยน้ำฝนนะครับเพิ่งจะหยุดตกไปตอนตี 5 กว่าบรรยากาศก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับเช้านี้